สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาซ่อมหม้อทอดไร้น้ำมันของยี่ห้อฟิลิปนะครับอาการเสียของเครื่องเพิ่มเวลาเองนะครับแล้วก็ลดเวลาเองในส่วนของอุณหภูมิก็เพิ่มเองนะครับแล้วก็ลดเองนะครับขึ้นอยู่กับสภาวะนะครับเอาง่ายๆก็คือเครื่องด่วนนะครับแต่เครื่องเปิดติดปกติเดี๋ยวผมจะพามาเทสเครื่องดูก่อนครับว่าอาการเสียตามที่แจ้งหรือเปล่าเสียบปลั๊กไฟกดเปิดเครื่องกดตั้งอุณหภูมิตั้งไว้ที่180 องศานะครับกดตั้งเวลาตั้งไว้ที่2 นาทีกดเริ่มให้สังเกตหน้าจอนะครับตัวเลขจะแสดงอุณหภูมิในเวลาที่เราตั้งไว้เห็นหน้าจอไหมครับตอนนี้ขึ้นมั่วไปหมดเลยนะครับหลังจากที่เครื่องรวนนะครับอุณหภูมิตกมาที่80 องศานะครับครั้งแรกเราตั้งไว้180 องศานะครับอาการเสียตามที่แจ้งนะครับลูกค้าแจ้งว่าบางครั้งอุณหภูมิเพิ่มเองลดเองหรือในส่วนของการตั้งเวลาเพิ่มเองและลดเองนะครับและก็บางครั้งเสียบปลั๊กเครื่องว้าเฉยๆเครื่องก็เปิดเองอัตโนมัติประมาณนี้นะครับอาการเสียเดี๋ยวผมจะพาแกะเข้าไปด้านในของตัวเครื่องนะครับว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการนี้เกิดจากสาเหตุอะไรนะครับขั้นตอนแกะเครื่องครับถอดฝาด้านบนออกนะครับจะมีเขี้ยวล็อกอยู่นะครับถอดน็อตออก4 ตัวครับถอดสายแผงบอร์ดดิสเพลย์ก่อนครับถอดโครงออกครับหลังจากที่ผมพาแกะเข้ามาด้านในของตัวเครื่องไงนะครับรุ่นนี้ผมจะไม่ขออธิบายในส่วนของตำแหน่งอะไรต่างๆไว้ในตัวเครื่องและหลักการทำงานของตัวเครื่องนะครับให้กลับไปดูรุ่นก่อนหน้านี้ที่ผมลงไว้นะครับตำแหน่งอะไรต่างๆเหมือนกันนะครับผมจะพามาซ่อมอาการเครื่องด่วนนะครับอุณหภูมิเพิ่มลดเองนะครับหรือในส่วนของเวลาเพิ่มหรือลดเองหรือเครื่องตัดดับเองนะครับว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับถอดในส่วนของฝาครอบโครงบอร์ด power ออกก่อนนะครับด้านข้างจะเป็นคลิปล็อกนะครับ
ถอดสายเซ็นเซอร์ครับคลิปล็อกทั้ง4ด้านนะครับหลังจากที่ผมพาถอดในส่วนของฝาครอบแผงบอร์ดพาวเวอร์ออกกันนะครับเราก็จะเจอคาปาซิเตอร์ตำแหน่ง C102 นะครับตัวนี้ปูดบวมนะครับตำแหน่งที่ผมวงไว้นะครับคาปาซิเตอร์ตำแหน่งนี้นะครับจะจ่ายไฟ5โวลต์ DC ออกเพื่อไปเลี้ยงในส่วนของแผงดิสเพย์ที่หน้าจอนะครับถ้าไฟตำแหน่งนี้นะครับตกต่ำกว่า4.9 โวลต์นะครับก็จะทำให้เครื่องรวนนะครับและก็จะทำให้หน้าจอเปิดปิดเองหรือในส่วนของอุณหภูมิที่หน้าจอไม่คงที่นะครับก็คือเพิ่มหรือลดเองนะครับอาการแปลกๆก็คือเครื่องรวนนะครับเอาง่ายๆก็ให้เราเปลี่ยนในส่วนของคาปาซิเตอร์ตำแหน่ง C102 ออกจากวงจรนะครับเป็นอาการของเครื่องรุ่นนี้นะครับถ้าเครื่องรวนให้มาตรวจสอบไฟตำแหน่งนี้ก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปซ่อมอย่างอื่นในกรณีที่คาปาซิเตอร์ตำแหน่ง C102 ไม่ปูดและไม่บวมเราจะตรวจสอบไฟตำแหน่งไหนนะครับก็ให้เราวัดไฟขา CN105 นะครับขากาวตามที่ผมวงไว้นะครับเทียบกับขาไฟ5โวลต์นะครับส่วนที่เกิดอาการปกติไฟตำแหน่งนี้จะต้องไม่ต่ำกว่า 4.9 โวลต์นะครับถ้าไฟตกต่ำกว่า 4.9 โวลต์นะครับก็ให้เราเปลี่ยนในส่วนของคาปาซิเตอร์ตำแหน่ง C102 ออกจากวงจรนะครับเดี๋ยวผมจะพามาเปลี่ยนคาปาซิเตอร์ตำแหน่ง C102 ออกจากวงจรครับถอดแผงบอร์ดออกก่อนครับตำแหน่งขาใต้ปิ้นของคาปาซิเตอร์นะครับตามที่ผมวงไว้ให้บัตรกีถอดออกจากวงจรนะครับถอดคาปาซิเตอร์ออกจากวงจรครับค่าของคาปาซิเตอร์นะครับที่ถอดออกจากวงจร 1,000 ไมโคร 16 โวลต์นะครับตัวที่เสียนะครับมาดูขาของคาปาซิเตอร์นะครับขาสีขาวฝั่งนี้นะครับเป็นขั้วลบนะครับฝั่งสีน้ำเงินเป็นขั้วบวกนะครับเวลาเราใส่ตัวใหม่เข้าไปเราต้องใส่ให้ถูกนะครับตำแหน่งที่ปิ้นนะครับตามที่ผมวงไว้นะครับขั้วฝั่งที่เป็นสีดำนะครับและมีขีดตัวนี้เป็นขั้วลบนะครับอีกฝั่งที่ไม่มีรอยขีดเป็นขั้วบวกนะครับคาปาซิเตอร์ตัวใหม่นะครับที่ผมจะใส่เข้าเป็นวงจร 1,000 ไมโคร 25 โวลต์นะครับตัวนี้ผมไม่มี 1,000 ไมโคร 16 โวลต์นะครับสามารถใส่ 1,000 ไมโคร 25 โวลต์แทนได้นะครับตำแหน่งขาก็เหมือนเดิมนะครับฝั่งนี้เป็นขั้วลบนะครับเวลาใส่เข้าไปในวงจรก็ใส่ให้ถูกขั้วนะครับฝั่งขั้วลบนะครับจะอยู่ฝั่งที่เป็นสีดำนะครับฝั่งนี้นะครับปัดกีขาให้เรียบร้อยครับตัดขาอะไรให้เรียบร้อยล้างปิ้นด้วยทินเนอร์ประกอบแผงบอร์ดเข้าโครงให้เรียบร้อยครับ
ประกอบพลาสติกเสียบสายเซ็นเซอร์ NTC หลังจากเปลี่ยนอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วประกอบโครงเครื่องเสียบสายแพรขันน็อตอีก4 ตัวใส่ฝาโครงด้านบนหลังจากประกอบเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาเทสเครื่องกันอีกครั้งหนึ่งเสียบปลั๊กไฟกดเปิดเครื่องกดตั้งอุณหภูมิผมจะตั้งไว้ที่180 องศานะครับตั้งเวลาตั้งไว้ที่3 นาทีกดเริ่มด้านในร้อนปกตินะครับหลังจากที่ผมเปลี่ยนในส่วนของคาปาซิเตอร์แล้วนะครับผมก็เทสเครื่องทิ้งไว้ประมาณ1 ชั่วโมงแล้วนะครับตัวนี้เครื่องก็สามารถสายงานได้ตามปกติแล้วนะครับตัวนี้ผมมาเทสให้ดูเฉยๆสรุปอาการเสียของหม้อทอดยี่ห้อฟิลิปอาการเครื่องรวนบางครั้งอุณหภูมิเพิ่มเองลดเองหรือในส่วนของเวลาเพิ่มเองหรือลดเองเครื่องปิดเปิดเองหรือเครื่องตัดดับอะไรเสียคาปาซิเตอร์ 1,000 ไมโคร 16 โวลต์บวมน้ำยาด้านในเสื่อมคุณภาพขอบคุณครับที่รับชมคลิปวิดีโอครับขอบคุณมากๆครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ